สวัสดีค่ะห้วงรักเทพบุตรมารตอนที่19นะคะหลังจากกินอาหารกลางวันแล้วชลิดาก็เดินออกมาด้านนอกเธอชอบดูการจัดสวนจากที่ไม่มีอะไรก็เปลี่ยนไปทีละนิดทีละนิดหญิงสาวเดินดูไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงมุมนั่งเล่นที่มีสะพานข้ามสวนน้ำร่างระหงเตรียมก้าวไปดูว่าเขาจัดการถึงไหนแล้วในตากลุ่มมองไปยังมุมพักผ่อนที่เห็นตัวอย่างในคอมพิวเตอร์ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วคงน่านั่งเล่นทีเดียวเมื่อจิรทิพย์ซึ่งวันนี้สวมหมวกผ้ายืนคุยโทรศัพท์กับผู้จัดการส่วนตัวที่เมืองนอกเสร็จก็เดินออกมาและเห็นร่างระหงจึงแกล้งเดินชนแล้วชายหนุ่มก็คว้าเอวเล็กไว้โดยจงใจสวมกอดแนบแน่นหญิงสาวหากหญิงสาวไม่ได้สะกิดใจสักนิดขอโทษค่ะชลิดาพูดเบาๆชายหนุ่มรู้สึกยินดีเหลือเกินที่ได้กอดเธออีกครั้งไม่เป็นไรครับเขากระซิบน้ำเสียงคุ้นหูทำให้เธอเงยหน้ามองอีกฝ่ายก่อนจะทำสีหน้าตกใจเมื่อรับรู้ว่าผู้ชายที่ตนเองพบที่รีสอร์ทบ้านกลางดาวและงานแสดงโชว์ลูกปัดโบราณที่เธอพยายามหนีมาอยู่ในบ้านมือเรียวผลักแผงอกแกร่งของอีกฝ่ายโดยแรงแต่ชายหนุ่มก็ไม่สะทุ่งสะเทือนเลยเห็นดังนั้นเธอจึงออกคำสั่งกับอีกฝ่ายพร้อมกับแกะมือที่จับร่างแบบบางออกปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะมาให้กอดเองแล้วยังมาร้องให้ปล่อยอีกเขาย้อนกลับด้วยน้ำเสียงยียวนถ้าไม่ปล่อยฉันจะร้องตะโกนให้คนงานได้ยินให้หมดเลยเธอขู่จิตรกรหนุ่มยิ้มอย่างชอบใจและพูดท้าทายก็ร้องสิแล้วจะได้รู้ว่าจะเจออะไรเจอจูบน่าจะบอกให้ชลิดารีบเม้มริมฝีปากโดยอัตโนมัติขณะที่ชายหนุ่มคิดอย่างเจ้าเล่ห์ว่าครั้งนี้เขาจะไม่ยอมปล่อยเธอให้หายไปอีกเด็ดขาดหญิงสาวมองหน้าพยายามใช้ความใจเย็นพูดกับอีกฝ่ายคุณต้องการอะไรแน่ใจเหรอว่าคุณจะให้ผมได้นะดวงตาของเขาเป็นประกายพราวานยามมองวงหน้านวลด้วยความปรารถนาชลิดาสัมผัสได้ถึงลมหายใจร้อนเผาซึ่งรินรสแก้มนวลของเธอจนเกิดอาการหวั่นไหวและลืมตัวคุณก็บอกมาสิว่าคุณต้องการอะไรไหนเมื่อฉันเองก็บอกคุณแล้วว่าฉันไม่ต้องการความรับผิดชอบจากคุณเธอยืนกรานให้อีกฝ่ายได้ยินเพราะว่าคุณมีแฟนแล้วและกำลังจะแต่งงานอย่างนั้นน่ะหรอเขานำคำพูดของเธอมาย้อนถามใช่หญิงสาวพยักหน้าตอบรับโกหกจิรทิพย์สวนกลับฉันไม่ได้โกหกนะดวงตาทั้งสองของเธอเบิกกว้างคุณยังไม่มีแฟนแล้วคุณจะแต่งงานกับใครใครบอกคุณว่าฉันยังไม่มีแฟนฉันมีแฟนแล้วแฟนฉันชื่อพี่ครามชลิดาเผลอหลุดชื่อของพี่ชายออกมาพอได้ยินจิรทิพย์ก็ยิ้มอย่างขำขันเมื่อจับได้ว่าเธอโกหกอย่างชัดเจนกว่าเดิมจึงพูดในเชิงรู้ทันนี่คุณเลิกปั้นน้ำเป็นตัวเสียทีเถอะพี่ครามที่คุณอ้างนะเขาเป็นแฟนกับเพื่อนคุณไม่ใช่หรือไงเนื่องจากตอนที่เขาแอบมองเธอในงานเขาเห็นชายหนุ่มที่ชื่อครามเดินมาหาเธอตอนแรกก็นึกว่าเป็นแฟนของเธอแต่พอได้ยินอีกฝ่ายพูดเรื่องให้นักข่าวมาสัมภาษณ์และบอกว่าคบกับน้องลิลลี่ซึ่งน้องลิลลี่ที่พูดถึงก็คือเพื่อนของเธอนั่นเองถ้าเธอพูดถึงชื่ออื่นเขาอาจจะเชื่อแต่นี่กลับนึกถึงชื่อนี้ขึ้นมาเขาก็รู้นะสิว่าอีกฝ่ายโกหกคุณรู้เหรอรู้สิก็ผมได้ยินเขาพูดกับคุณในงานแสดงรถคิดจะโกหกนะเอาให้มันเนียนหน่อยนะหญิงสาวขมวดคิ้วแล้วถ้าฉันโกหกจะมีอะไรอย่างนั้นหรอถึงฉันจะไม่มีแฟนไม่ได้แต่งงานแต่ฉันก็ยืนยันที่จะไม่ให้คุณมารับผิดชอบเหมือนเดิมคุณนี่แปลกนะน่าจะดีใจที่ผู้หญิงไม่ต้องการให้รับผิดชอบนะหญิงสาวไม่ยอมให้เขามาเหนือกว่าตนเองฝ่ายเดียวจึงเถียงกลับก็ผมอยากรับผิดชอบนี่น้ำเสียงของเขาราบเรียบฉันไม่ต้องการคุณไปรับผิดชอบผู้หญิงคนอื่นที่เขาอยากให้คุณรับผิดชอบเถอะถ้าให้ทาย
คุณคงทำแบบนี้มาหลายคนแล้วสิท่าสำหรับฉันไม่จำเป็นแล้วก็ปล่อยฉันได้แล้วเธอสั่งยังไงผมก็จะรับผิดชอบคุณเป็นคำพูดแบบกำปั้นทุบดินนี่เขาดูจะไม่สะทกสะท้านกับคำขับไล่ของเธอเลยหรือนี่คุณหูหนวกหรือไงฉันบอกว่าฉันไม่ต้องการความรับผิดชอบเฮงซวยจากคุณน่ะฟังไม่เข้าใจหรอปกติชลิดาจะเป็นผู้หญิงใจเย็นอ่อนหวานแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมกับผู้ชายคนนี้เธอกลับทำอย่างนั้นไม่ได้คุณนี่ก็แปลกคนนะผู้ชายจะรับผิดชอบก็ดันไม่ยอมรับเพราะฉันไม่ต้องการยังไงล่ะได้ยินไหมว่าไม่ต้องการแล้วอีกอย่างหนึ่งนะฉันเองก็ไม่ได้รักคุณเธอตอกหน้าเขาแล้วคุณรักใครอย่าบอกนะว่าเป็นพี่ครามนะจิรทิพย์คาดเดาออกมาเล่นๆใช่ฉันรักพี่ครามได้ยินแล้วก็เลิกคิดที่จะรับผิดชอบฉันเสียทีแอบรักเขาข้างเดียวเป็นข้าวเหนียวนึ่งเนี่ยนะมันมีความสุขตรงไหนกันเป็นคำพูดที่เสียดแทงใจเธอเหลือเกินวงหน้านวลเปลี่ยนเป็นบึ้งตึงทันทีฉันจะแอบรักใครมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณปล่อยมือเรียวพยายามแกะมือเขาออกจากเอวของตนเองชายหนุ่มยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์แฝงความร้ายกาจถ้าคุณจะไม่ให้ผมรับผิดชอบก็ได้นะมันก็มีวิธีอยู่ชลิดายิ้มด้วยสีหน้ายินดีแล้วรีบถามกลับโดยเร็ววิธีไหนก็จ่ายเงินมาให้ผม5 ล้านแล้วผมจะไม่มายุ่งกับคุณอีกต่อไปเขาต่อรองกับเธอด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มมือเรียวกำแน่นอยากจะใช้มันชกหน้าอีกฝ่ายนักบ้าตัวเองมีแต่ได้กับได้ยังมีหน้ามาเรียกค่าเสียหายราวกับเป็นผู้หญิงอย่างนั้นล่ะนี่คุณจะแบล็กเมย์ฉันหรอเมื่อได้ยินข้อเสนอของอีกฝ่ายวงหน้านวลก็เปลี่ยนเป็นโมโหมากขึ้นจะยอมจ่ายไหมล่ะถ้าจ่ายผมจะเลิกยุ่งกับคุณทันทีฝันไปเถอะว่าฉันจะยอมจ่ายให้คุณน่ะฉันจะแจ้งความว่าคุณรีดไถฉันชลิดาหวังว่าอีกฝ่ายจะกลัวคำขู่นี้แต่เปล่าเลยกลับยิ้มเหมือนท้าทายให้เธอทำตามที่พูดก็เอาสิถ้าคุณอยากให้เป็นข่าวใหญ่ผมก็ยินดีทีนี้ผมก็จะได้รับผิดชอบคุณได้เต็มที่เรียวปากนุ่มอ้าปากค้างเมื่อเขาพูดอย่างไม่หวาดหวั่นคุณบ้าหรือเปล่าฉันว่าคุณไปเช็คสมองจะดีกว่าไหมฉันขอยืนยันว่าไม่ต้องการให้คุณมารับผิดชอบฉันแปลว่าจะไม่ยอมจ่ายใช่ไหมเขาย้อนถามกลับมาแล้วจ้องหน้าเธอใช่ไม่จ่ายทำไมฉันต้องจ่ายด้วยนี่มันตัวฉันคนเสียหายนะมันฉันต่างหากเรื่องอะไรฉันจะต้องมาเสียเงินให้กับผู้ชายอย่างคุณเธอไม่ยอมให้ใครมาบีบตนเองง่ายๆถ้าไม่จ่ายผมก็ยืนยันคำเดิมในตาของทั้งสองประสานกันชลิดานึกในใจว่าทำไมเขาถึงเป็นคนดื้อด้านอย่างนี้นะหญิงสาวทำแก้มป่องข้างหนึ่งข้างเมื่อไม่ได้ดังใจไม่เคยเจอผู้ชายที่ไหนบ้าดีเดือดได้ขนาดนี้เลยวงหน้านวลเปลี่ยนเป็นแดงกำหญิงสาวถอนหายใจอย่างแรงเธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับผู้ชายเบื้องหน้าดีหารู้ไม่ว่าภาพนั้นจะทำให้ชายหนุ่มชื่นชอบโดยเฉพาะแก้มนุ่มที่เป็นสีชมพูระเรื่อซึ่งเขาเคยสัมผัสแล้วว่ามันหอมเพียงใดเขาอยากจะใช้ริมฝีปากแต่ไร้มันเหลือเกินก็ช่างคุณปะไรอยากทำอะไรก็ตามสบายไม่เกี่ยวกับฉันเธอเชิดหน้าตอบแบบไม่ใส่ใจในครู่ต่อมาทั้งยังยกเท้าที่สวมรองเท้าแตะเตะไปที่ขาเขาทันทีในเมื่อแกะมือที่เกาะเอวแน่นราวครีมเหล็กไม่ได้จึงต้องใช้วิธีอื่นจิรทิพย์ไม่ทันตั้งตัวจึงต้องร้องเสียงหลงเมื่อเดินหญิงสาวประทุษร้ายเขาให้เมื่อเขาปล่อยมือเธอก็เตรียมก้าวไปที่สะพานอีกแล้วเธอไม่ชอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยมีสะพานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเลยจิรทิพย์ไม่ยอมให้เรื่องจบลงเช่นนี้เขารีบก้าวตามมาดึงเธอไว้ทำให้ร่างที่อยู่กลางสะพานหมุนกลับมาอยู่ในวงแขนแกร่งโดยไม่ทันตั้งตัวทำร้ายคนอื่นแล้วยังจะเดินหนีไปง่ายๆอย่างนี้เนี่ยนะใช่ก็คุณมันเลวนี่คงจะรีดไถผู้หญิงบ่อยสินะคุณมันไม่ใช่ลูกผู้ชายหญิงสาวด่าเขาด้วยความโมโหมันเป็นเวรกรรมอะไรที่ทำให้เธอต้องมาเจอผู้ชายบ้าๆแบบนี้ด้วยนะ
ทันทีที่ชายหนุ่มได้ยินคำพูดนั้นก็ก้มหน้าเข้ามาใกล้กว่าเดิมทั้งยังพูดด้วยประโยคคุกคามว่าผมไม่ใช่ลูกผู้ชายแบบนี้คงต้องพิสูจน์ให้รู้เสร็จแล้วคืนนั้นคงจะไม่ชัดเจนงั้นเอาใหม่แล้วกันจะพิสูจน์ด้วยจูบให้รู้อีกทีว่าผู้ชายจูบกับไม่ใช่ผู้ชายจูบน่ะมันเป็นยังไงเมื่อชลิดาตระหนักว่าเขาจะทำอะไรก็ตะโกนด่าออกมาไอ้แต่ยังไม่ทันจบประโยคริมฝีปากนมก็ถูกประกบเข้าให้พร้อมกับที่เขาบดเบียดกายแกร่งเข้าหาเรือนร่างนอนที่อยู่ในวงแขนมือเรียวยกขึ้นทุบเขาแต่เพียงครู่มือที่ออกแรงทุบโดยแรงก็ผ่อนน้ำหนักลงอย่างช้าๆก่อนที่มือทั้งสองจะเปลี่ยนเป็นจิกลงไปยังบ่ากว้างวงหน้าแงนเงยรับจูบจากเขาด้วยความยินดีความจริงเธอควรจะทำร้ายเขาสิแต่นี่กลับดึงร่างสูงเข้ามาแนบชิดหญิงสาวหยัดร่างนุ่มเสียดสีกับแผงอกแกร่งขณะที่ฝ่ามือของจิรทิพย์ก็ปัดปลายไปทั่วแผ่นหลังเล็กแม้จะมีเนื้อผ้ากางกั้นแต่ก็ไม่อาจห้ามความร้อนเผาจากมือใหญ่ได้เลยชลิดารู้สึกสั่นหวามไหวไปทั่วร่างจนเหมือนกับว่าไม่มีเนื้อผ้าอยู่ระหว่างมือของเขากับผิวของตนเล่นเอาเธอควบคุมตัวเองไม่ได้แต่ในระหว่างที่กำลังเคลิบเคลิ้มเสียงหนึ่งก็พลันดังขึ้นนั่นคือเสียงแววที่ออกมาตามหาเจ้านายสาวให้รับโทรศัพท์จากเจ้าของห้องเสื้อชายหนุ่มรีบผละวงหน้าคมออกมาในตาที่ล้อมกรอบไปด้วยแผ่ขนตางอนงามมองเขาเมื่อได้สติเพี้ยมือเรียวยกขึ้นตบหน้าเขาโดยแรงที่บังอาจจับจ้วงลวนลามตนเองถึงในบ้านจากนั้นก็ผลักแผงอกแกรงด้วยความโกรธแต่เจ้ากรรมมันเป็นการตัดสินใจที่ผิดมหันต์ทีเดียวเมื่อร่างของจิรทิพย์ซึ่งยืนอยู่บนสะพานเกิดอาการเซจนจะหงายหลังตกลงไปในน้ำชายหนุ่มไม่ได้หล่นลงไปเพียงคนเดียวกลับพาเอาร่างนวลที่อยู่ในเสื้อชีฟองเนื้อบางกับกางเกงผ้าขา3 ส่วนหล่นลงไปด้วยกันในลักษณะที่กอดเอวเล็กอย่างแนบแน่นตูมซ่าด้วยความตกใจชลิดาก็เผลอกอดร่างสูงนั้นไว้เช่นกันเช่นเดียวกันร่างของจิรทิพย์หล่นลงไปนั่งและเปียกปอนไปหมดโดยมีร่างของชลิดาอยู่ด้านบนวงหน้านวลซบกับบ่ากว้างด้วยความหวาดกลัวมือเรียวกอดร่างสูงไว้ไม่ปล่อยน้ำกระเซ็นขึ้นมาจนใบหน้าและเส้นผมเปียกปอนไปตามๆกันอุ๊ยคุณอุ้มในตาฟ้าทำไมลงไปอยู่ในน้ำอย่างนั้นล่ะคะแววที่เดินมาเห็นพอดีร้องด้วยความประหลาดใจชลิดารู้สึกตัวจึงเงยหน้าขึ้นมาจากร่างกำยำและเตรียมจะผละออกมานุ่มจังเซ็กซี่ด้วยเขาไม่เพียงพูดแต่ยังใช้สายตามองมายังเสื้อตัวสวยของเธอที่บัดนี้แนบกับเรือนกายจนเห็นถึงข้างในโดยเฉพาะบราเซียสีดำเธอมองตามสายตาเขาก็พบว่าอีกฝ่ายกำลังจ้องสิ่งใดอยู่จึงยกมือขึ้นมาปิดทันทีพร้อมกับทำเสียงดุใส่ลามกแต่ดวงตากลมที่มองมาด้วยความโกรธกลับไม่ทำให้เขารู้สึกหวาดหวั่นเลยนั่นเพราะรู้ดีว่ายามที่มันเปลี่ยนเป็นยั่วยวนและปรือหวานมันช่วยปลุกเร้าเขามากทีเดียวหญิงสาวรีบลุกด้วยความรังเกียจจิรทิพย์ต้องการแกล้งอีกฝ่ายถ้าทำเป็นรังเกียจเขาดีนักจะแกล้งเสียให้เข็ดขณะที่เธอกำลังจะลุกเขาก็ฉุดมือเรียวให้เธอล้มลงมาอีกร่างนวลจึงล้มลงทับกายสูงหากคราวนี้ริมฝีปากร้อนกลับจุ่มพิษที่แก้มนุ่มแววที่ยืนเห็นเหตุการณ์ก็พลันเบิกตากว้างนี่ปล่อยฉันนะชลิดารู้ว่าอีกฝ่ายแกล้งตนแต่เขาก็ทำเป็นไม่รับรู้คุณมากอดผมเองนะคุณอุ้มแก้มคุณหอมจังวงหน้าคมบอกมาอย่างหยอกยั่วคุณแกล้งฉันเธอพูดอย่างเข็นเคี้ยวรู้ดีว่าอีกฝ่ายตั้งใจทำอะไรฉุดผมขึ้นไปด้วยถ้าไม่อยากให้เล่นหนังสดอีกคราวนี้อาจจะไม่ใช่ที่แก้มนะแต่อาจจะเป็นจิรทิพย์ทำน้ำเสียงข่มขู่เขาไม่พูดให้จบแต่ใช้สายตามองไปยังริมฝีปากนุ่มแทนหญิงสาวถลึงตาใส่เขาช
ชายหนุ่มก็ยกย้อนกลับมาให้ได้ยินกันเพียง2 คน ผมไม่กลัวตาคุณหรอกกลับชอบด้วยซ้ำโดยเฉพาะเวลาอยู่บนเตียงด้วยกันน่ะหุบปากไปเลยนะหญิงสาวสั่งเขาเสียงเข้มจะทำหรือไม่ทำล่ะถ้าไม่ทำงั้นทำก็ได้หญิงสาวรีบตอบกลับโดยเร็วเมื่อเขาทำท่าจะดึงร่างของตนเองเข้าไปหาต่อหน้าต่อตาแววถ้าอย่างนั้นก็ทำสิชลิดาลุกขึ้นมาพร้อมกับยื่นมือไปให้เขาอย่างจงใจเขาลุกขึ้นมาโดยกอดร่างนุ่มไว้อย่างจงใจพร้อมกับใช้ร่างกายของตนบดบังร่างระหงไว้ไม่ให้เด็กรับใช้เห็นเธอปิดเอวเขาด้วยความหมั่นไส้ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้โอ๊ะกอดนิดกอดหน่อยถ้าเป็นห่วงไปได้จับมามากกว่านี้อีกเขากระซิบกับใบหูเล็กแบบตั้งใจแต่ก็ยอมปล่อยมือแต่โดยดีแววมีอะไรหรอชลิดาผลักร่างเขาออกคุณแก้มห้องเสื้อชาลวีโทรมาค่ะแววก็เลยเอาโทรศัพท์มาให้คุณอุ้มแววละล่ำละลักบอกเมื่อนึกขึ้นมาได้ขอบใจนะแววเธอรีบรับโทรศัพท์มาจากมือของอีกฝ่ายในทันทีก่อนจะพูดคุยเรื่องเสื้อผ้าที่จะใส่ในงานโชว์เครื่องประดับบริษัทเครือแก้วคุณอุ้มคะแววจะบอกว่าเสื้อของเธอบางมากแต่หญิงสาวกลับไม่สนใจและเดินออกไปตอนนี้ขอแค่ออกไปจากบริเวณที่มีผู้ชายฉวยโอกาสอยู่ได้เป็นพอซึ่งจิรทิพย์ที่เห็นว่าเสื้อของเธอบางมากแค่ไหนก็รีบเดินตามไปโดยเร็วพร้อมกับถอดเสื้อเชิ้ตของตัวเองที่เปียกโชกคลุมให้แบบไม่ต้องถามหญิงสาวให้เสียเวลานี่คุณเอาเสื้อคุณกลับไปเลยนะเธอเผลอตวาดเสียงดังและเตรียมที่จะใช้มือปลดเสื้ออยู่บนร่างออกอย่างรังเกียจอยากให้คนเห็นขนมครก2 ฝาของคุณหรือไงกันเขาทำน้ำเสียงเข้มและพอหันไปมองรอบด้านก็พบว่าคนงานกำลังจะกลับมาทำงานต่อหลังจากพักเที่ยงกันเรียบร้อยแล้วมือเรียวที่กำลังจะปลดเสื้อเชิ้ตเขาออกหยุดชะงักทันทีเพราะถ้าเธอเดินไปในสภาพที่ไม่มีเสื้อเชิ้ตแล้วก็ไม่ต่างกับเป็นจำอวดดีๆนั่นเองเนื่องจากเนื้อผ้าชิฟฟ่องที่สวมอยู่มันเปียกโชกแนบกับเรือนกายไปหมดขอบคุณเธอพูดเสียงห้วนก่อนที่มือจะกระชับเสื้อเชิ้ตเข้ามาและกรอกเสียงเข้าไปในสายตกลงเป็นไปตามที่เราคุยนะคะคุณแก้มเมื่อกี้คุณอุ้มบอกว่าให้แก้มเอาเสื้อกลับไปเลยนี่คะแก้มพูดอะไรที่ทำให้คุณอุ้มไม่พอใจหรอคะนั้นจึงทำให้ชลิดารู้ว่าคนในสายเข้าใจผิดคิดว่าถูกตวาดใส่ทางที่เธอตวาดใส่คนจอมดื้อด้านขอโทษนะคะเมื่อกี้อุ้มคุยกับคนในบ้านนะคะคุณแก้มอย่าเข้าใจผิดนะคะเป็นไปตามที่เราได้พูดกันไว้ตามเดิมนะคะชลิดาขออภัยและรีบอธิบายให้อีกฝ่ายเข้าใจอ๋อค่ะแก้มก็นึกว่าคุณอุ้มจะยกเลิกเปล่าค่ะคุณแก้มจัดการได้เลยนะคะอุ้มเชื่อมือค่ะว่าคุณแก้มทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมแน่นอนเธอกล่าวชมเชยเจ้าของห้องเสื้อเพื่อให้ลืมเรื่องเมื่อครู่นี้ค่ะแก้มจะทำให้สุดฝีมือเลยค่ะเพื่อบริษัทเครือแก้วอีกฝ่ายบอกกลับมาด้วยความยินดีขอบคุณคุณแก้มมากเลยนะคะมือเรียวกดวางสายเมื่อคุยธุระเสร็จจากนั้นก็ถอนหายใจออกมาที่ตนเองเกือบทำงานพังเสียแล้วถ้าคุณแก้มยกเลิกกลางคันเธอต้องแย่แน่เป็นเพราะตาบ้านั่นเกือบทำงานเข้าซะแล้วร่างระหงก้าวไปยังบ้านโดยมีเจรทิพย์ก้าวตามมาพร้อมเสื้อยืดตัวในที่ชุ่มโชกเด็กรับใช้จึงเสนอขึ้นมาด้วยความหวังดีและมีน้ำใจเดี๋ยวแววไปเอาเสื้อยืดที่แถมจากน้ำมันพืชมาให้นะจะได้เอามาเปลี่ยนแทนเสื้อยืดที่เปียกขอบคุณครับจิรทิพย์บอกด้วยความซาบซึ้งจิรทิพย์เห็นร่างระหงเดินขึ้นไปชั้นบนก็มองตามเมื่อเห็นว่าไม่มีคนอยู่เขาจึงรีบก้าวขึ้นบันไดตามไปชลิดาไม่รู้เลยว่าอีกฝ่ายตามขึ้นมาบนห้องของตนเองมือเรียวเปิดประตูไว้แล้วปิดลงโดยไม่ได้ล็อกเพราะเห็นว่าตนเองอยู่เพียงลำพังกับแววและก็น้าพราวนอกจากเวลานอนเท่านั้นที่จะล็อกห้องเธอทำแบบนี้ทุกครั้งชลิดาปลดเสื้อชิฟฟ่องออกมาด้วยความเคยชินเพราะคิดว่าอยู่คนเดียวในห้องจากนั้นก็ถอดกางเกงขา3 ส่วนออกเพียงเธอหมุนกายจะเดินไปยังห้องน้ำก็มองเห็นร่างสูงเปิดประตูเข้ามา
ชายหนุ่มไม่คิดว่าจะเจอแจ็คพอตแบบนี้เขาแค่ต้องการจะขึ้นมาคุยเรื่องที่พูดค้างกันไว้ตอนอยู่ข้างล่างเมื่อครู่นี้เพียงเห็นเธอก็เตรียมที่จะกรีดร้องนี่คุณขึ้นมาบนนี้ได้ยังไงช่วยจิรทิพย์รีบวิ่งเข้ามาปิดปากหญิงสาวไว้ในทันทีตอนนี้อีกฝ่ายมีเพียงแค่เสื้อผ้าชิ้นเล็กๆปิดกายไว้เท่านั้นชลิดาดิ้นรนสุดกำลังร่างนวลเสียดสีกับแผงอกกว้างที่เปียกชื้นมือเขาโอบเอวเล็กไว้ไม่ปล่อยจึงได้สัมผัสกับผิวนุ่มเต็มอ้าวดิ้นเข้าไปจะได้ทำให้ผมมีอารมณ์มากขึ้นดูเหมือนประโยคนี้จะได้ผลร่างที่ดิ้นอยู่เมื่อครู่หยุดลงโดยพลันเหมือนเพิ่งนึกได้ว่าตนเองอยู่ในสภาพใดเขาจึงยิ้มออกมาอย่างชอบใจครั้นเห็นว่าเธอหยุดดิ้นไม่ดิ้นต่อละคุณอุ้มผมกำลังเคลิ้มเชียวแววตากลมโตมองเขาด้วยความโกรธพลางใช้ศอกถองหน้าท้องของชายหนุ่มทางเบื้องหลังด้วยความโมโหโอ๊ยทำร้ายผมอีกแล้วนะคุณอุ้มเดี๋ยวเถอะต้องเจอดีแน่จิรทิพย์อุ้มร่างนวลไปวางลงบนเตียงพร้อมกับทิ้งร่างลงมากดทับไม่ให้เธอขยับไปไหนได้สองมือแกร่งกดมือเรียวไว้แน่นเขาทำน้ำเสียงข่มขู่และยื่นวงหน้าคมเข้าไปใกล้อย่าร้องนะถ้าร้องผมจับปล้ำจริงๆด้วยคุณต้องการอะไรบอกมาสิชลิดาถามเขาอย่างไม่เข้าใจในการกระทำของอีกฝ่ายขณะที่หัวใจซึ่งอยู่ภายในอกก็เต้นถี่ระรัวคุณคำเดียวที่บอกความหมายทุกอย่างเป็นอย่างดีเล่นเอาหญิงสาวตะลึงงันจนทำอะไรไม่ถูกผ่านไปครู่หนึ่งเธอก็เหมือนจะหาเสียงของตัวเองเจอพร้อมกับสั่นหน้าปฏิเสธจะให้ฉันบอกกี่ครั้งว่าฉันไม่ต้องการความรับผิดชอบจากคุณเลิกมายุ่งกับฉันเถอะนะฉันขอร้องต่างคนต่างอยู่หญิงสาวอ้อนวอนเขาถ้าไม่มีเงิน5 ล้านมาให้ผมก็ไม่ต้องมาพูดเรื่องนี้ฉันจะไปหาเงินที่ไหนมาให้คุณกันล่ะครอบครัวฉันไม่ได้รวยสักหน่อยถ้าอย่างนั้นก็มีอีกวิธีหนึ่งคุณสนใจไหมชายหนุ่มใช้สายตากวาดไปทั่วร่างนวลซึ่งแม้มีผ้า2 ชิ้นปกปิดแต่ก็ไม่ต่างกับเปลือยเปล่าวิธีอะไรเธอซักไซ้พร้อมกับตั้งตารอฟังจบตอนที่19นะคะขอบคุณนะคะที่ติดตามรับฟังสวัสดีค่ะ